ลองเล่นชาแนลสวัสดีครับวันนี้นะครับจะพาเพื่อนไปลองทำลูกชิ้นชุบแป้งทอดกันนะครับบอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากด้วยนะครับหน้าตาของลูกชิ้นทอดของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยแป้งกรอบๆแบบนี้เลยนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วก็ไปดูวิธีการทำกันเลยครับขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะใส่แป้งข้าวเจ้าลงไป200 กรัมตามด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์อีก200 กรัมนะครับโอเคหลังจากนั้นนะครับเราก็จะปรุงรสด้วยเกลือครึ่งช้อนชาตามด้วยผงปรุงรส1ช้อนชานะครับแล้วก็พริกไทยป่นอีก1ช้อนชานะครับหลังจากที่ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะเติมน้ำเย็นลงไปวันนี้เราใช้ทั้งหมด300มิลลิลิตรนะครับก็จะค่อยๆเติมแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะครับโอเคหลังจากที่เราเติมน้ำเปล่าลงไปจนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้เนื้อแป้งข้นๆแบบนี้เลยขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเติมน้ำปูนใสลงไปวันนี้เราใช้ทั้งหมด3ช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับหลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะครับเราก็จะเติมสีผสมอาหารลงไปวันนี้เราใช้เป็นสีส้มนะครับความเข้มก็แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆเลยนะครับชอบสีประมาณไหนก็ใส่ลงไปได้เลยโอเคหลังจากที่เราได้สีที่เราต้องการแล้วนะครับเนื้อแป้งของเราก็จะออกมาเป็นประมาณนี้เลยขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะเอาลูกชิ้นมาเสียบไม้แล้วก็ซับให้แห้งนะครับเสร็จแล้วก็เอามาชุบแป้งได้เลยหลังจากที่เราชุบแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาลูกชิ้นลงไปทอดกันนะครับวันนี้เราใช้ไฟปานกลางใส่น้ำมันลงไปให้ท่วมนะครับรอให้น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ลูกชิ้นลงไปเลยโอเคหลังจากที่ทอดมาสักพักนะครับแป้งของเราก็จะเริ่มสุกแบบนี้เลยหลังจากนั้นเราก็จะเอาขึ้นมาชุบแป้งแล้วก็นำไปทอดอีกรอบนะครับหรือถ้าเพื่อนๆไม่ชอบแป้งหนานะครับก็สามารถชุบแป้งรอบเดียวก็ได้นะครับหลังจากที่ทอดจนแป้งสุกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้ลูกชิ้นชุบแป้งทอดแบบนี้เลยน่ากินมากๆเลยนะครับและนี่ก็เป็นวิธีการทำลูกชิ้นชุบแป้งทอดง่ายๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมเอาไปลองทำกันดูนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ